นี่คือคีย์บอร์ดที่หน้าตาโคตรประหลาด Neo Ergo ครับไอ้คำว่า Ergo เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า ergonomic ครับเป็นคีย์บอร์ดที่ออกแบบมาเพื่อทำให้การพิมพ์ของเรานั้นยากขึ้นกว่าเดิมหลาย10เท่าเลยครับแต่ว่ามันจะถูกหลัก ergonomic ซึ่งกว่าจะปรับตัวได้เนี่ยผมบอกเลยว่ายากมากด้วยความที่นิ้วผมเนี่ยมันสั้นครับผมเป็นคนกดตัว Y ด้วยมือซ้ายแต่พอมาเป็น Ergo เนี่ยตัว Y มันย้ายไปอยู่มือขวาทำยังไงผมก็ไม่ชินสักทีแต่ว่าเสียงของมันเนี่ยดีจริงๆอันนี้ต้องยอมครับแล้วก็งานของมันเนี่ยดูดีพรีเมียมมากครับเพราะว่าเจ้า Ergo ตัวนี้ข้างในเป็นแม่เหล็กหมดเลยครับตัว PCB ทั้งสองฝั่งซ้ายกับขวามันจะมาแยกกันครับแล้วทั้งคู่เป็นแม่เหล็กส่วนตัวเคสเป็นระบบ ball cast เพื่อนๆมือใหม่ไม่ต้องขันน็อตแม้แต่ตัวเดียวเลยครับเขาจะประกอบจากโรงงานมาให้เรียบร้อยลองไปฟังเสียงกันดูครับ